มีอักขราค่ะชื่ออักราคันออกเสียงแบบนี้ใช่ไหมถูกไหมคะ ตอนนี้เรากำลังรอรถไฟค่ะรถไฟของเราจะมารับตอน6 โมง 10 นาทีเนาะเพื่อเราจะเดินทางไปที่เมืองอุดัยปุระหรืออุดัยพูด รถไฟของเราจะมาที่ชานชาลาที่5ค่ะก็ขนของขึ้นบันไดเลื่อนในช่วงเวลาของการเดินทางสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราได้เห็นในระหว่างการเดินทางก็ทำให้เราได้รู้ว่าอินเดียยังเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวให้ความสำคัญกับสมาชิกในครอบครัวพวกเขายังมีความอบอุ่นยังมีความเอื้ออาทรให้แก่กันและกันมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยค่ะที่สองหนุ่มพยายามที่จะพยุงคุณยายเดินไปที่ชานชาลาว่างๆรอขึ้นรถไฟเราไปเดินดูวิถีชีวิตของผู้คนในสถานีรถไฟกันค่ะสิ่งที่ Google ให้ไม่ได้ก็คือเนี่ยแหละภาพแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ได้มาสัมผัสได้มาเห็นได้มาเรียนรู้นี่คือสาระสำคัญของการเดินทางไม่มีที่นั่งก็นั่งพื้นไปจอยๆอย่าอะไรมากมายกับชีวิตอินเดียสอนให้รู้ว่าบางทีชีวิตเรามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นบางทีชีวิตเราก็เต็มไปด้วยโซลูชันแต่เรามองไม่เห็นมันไม่ใช่ว่าเรามาดูความยากลำบากของเขาแล้วเราทำให้รู้สึกว่าเข้าใจชีวิตแต่เรามาดูความเรียบง่ายต่างหากบางทีเราซับซ้อนกับชีวิตมากเกินไปฉลาดมากเกินไปก็เป็นทุกข์เดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไงบ้างเหมือนจะนี่เป็นรถนอนชั้น2แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรเรายังไม่อยากเคลมเพราะเดี๋ยวจะลงดีไซน์อินเดียมากเกินไปแล้วไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วยมีที่นั่งขั้นหนึ่งที่ล็อกเลยแหละเราจะเจอใครบนรถไฟแล้วชีวิตบนรถไฟของเราจะเป็นยังไงไว้ไปดูต่อไปนะคะเห็นเก่าๆอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ใช้ถ่านหินแล้วนะเขาใช้พลังงานไฟฟ้าแล้วจ้าจริงๆแล้วกิจการรถไฟอะค่ะในหลวงรัชกาลที่5ที่ท่านให้กำเนิดการรถไฟเนี่ยท่านได้มาดูรถไฟเป็นครั้งแรกในชีวิตของท่านที่กัลกัตตาอินเดียค่ะท่านได้มาเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่กัลกัตตาอินเดียเราก็เป็นแรงบันดาลใจให้ท่านได้กลับไปพัฒนาประเทศไทยเรียกได้ว่าชีวิตของคนไทยกับของคนอินเดียมีความเชื่อมโยงกันในหลายๆอย่างตอนนี้รถไฟใกล้จะออกแล้วค่ะทุกคนก็ขึ้นประจำที่หาที่นั่งหาตู้โดยสารของตัวเองร้านขนมแบบนี้มีเป็นระยะนะคะ ก็เป็นที่พึ่งของคนเดินทางส่วนใหญ่จะเป็นขนมหวานเพราะว่าให้พลังงานสูงอันนี้เป็นรถไฟชั้น3ที่เป็นรถไฟธรรมดาไม่ปรับอากาศ
ทุกอย่างก็จะมีอธิบายอยู่ข้างตู้โดยสารเป็นภาษาฮินดีค่ะสำหรับตู้นี้เป็นรถไฟชั้น 2สำหรับรถไฟไปมุมไบก็ยังจอดอยู่ที่เดิมค่ะน่าจะยังไม่ถึงเวลาออกขบวนต่อไปคืออันนี้เลยขบวนต่อไปคือของเรามาแล้วค่ะรถไฟของเราขบวน01919ก็จะหนักนิดนึงอะนะหน้าตารถไฟที่เราจะไปก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนคะเราหาที่นั่งเจอแล้วค่ะที่นั่งของเราก็คือA1 14 UB คืออันนี้ค่ะทุกคนคือที่นั่งนี้นะคะเราข้างล่างดิฉันก็จะเป็นเพื่อนบ้านค่ะที่ไปก็คือผ้าปูที่นอนนะคะแสดงว่าดิฉันได้ที่นั่งที่นอนในสวนเซอร์วิสก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้ไม่ต้องลุ้นว่าใครอยู่กับเราก็คือเราอยู่คนเดียวโซนนี้โอเคเลยกำลังทำความสะอาดที่นอนของตัวเองอยู่เป็นยังไงบ้างคะประสบการณ์ในการขึ้นรถไฟเดี๋ยวเซอร์วิสคนมาอัปเดตชีวิตบนรถไฟสนุกว่าจะปูยังไงให้มันเอาอะไรปูได้สลับที่นั่งแล้วนะก็คือใบย่าพี่ชาย2 คนที่เขานั่งอยู่ล็อกเดียวกันกับเอบีอ่ะเขาน่ารักมากเขาไปดูที่นั่งน้ำผึ้งแล้วเขาก็คิดอยู่นานแหละแล้วสุดท้ายเขาก็ไปขอให้น้ำผึ้งสลับกับเขาเพื่อได้มาอยู่กับเอบีอย่างน้อยเราก็ได้อยู่ด้วยกันรีวิวสิคะว่าได้อะไรมาบ้างคะถูกมาก็จะถูกผ้า20,000คิดว่าน่าจะเป็นผ้าหมูแล้วก็อันนี้เป็นรองนอนจากนั้นหมอนที่สมิธค่ะ โอเคค่ะไว้ดูกันต่อเป็นยังไงตอนนี้รถไฟออกแล้ว แต่เรามองไม่เห็นวิวนะเพราะว่าเราอยู่ข้างบนรถไฟในอินเดียค่ะจากอังกาไปที่เทปุระวันนี้ไม่ใช่สิคืนนี้เราจะนอนยาวๆกันไปแล้วก็มีเช้าที่5 ทุ่มเราก็จะถึงเทปุระแล้วคนที่จะเดินทางด้วยรถไฟในอินเดียนะคะแนะนำมากๆให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ไว้นะคะเป็นผู้ช่วยส่วนตัวทั้งในเรื่องการจองตั๋วการติดตามสถานะการจองการติดตามสถานะรถไฟว่าตรงเวลาหรือเปล่าอยู่ที่ไหนแล้วนะคะรวมถึงสามารถที่จะตั้งแจ้งเตือนได้ในกรณีที่เราไปตู้นอนตอนกลางคืนนะคะที่จะแจ้งเตือนก่อนถึงสถานีปลายทางทำให้เราตื่นขึ้นมาแล้วก็ลงจากรถไฟได้ทันเวลาค่ะถึงแล้วค่ะอุดัยปูเมืองที่โรแมนติกที่สุดในอินเดียค่ะเมืองแห่งทะเลสาบแล้วก็เป็นเมืองที่ครอบครัวอินเดียของเรารออยู่ค่ะนี่คือสถานีรถไฟอุดัยปูนี่คือพอดรถไฟความเร็วสูงของอินเดียค่ะวันเดภารัตเลิศเนาะดูสิ
นุ่งที่นั่งดูที่นุ่งที่นั่งที่นั่งดีเสียดายที่เราสองคนไม่ได้รีวิวกันตอนที่อยู่ไดปูหลังจากที่ลงรถไฟแล้ว แต่ว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าจะกลับมาที่เมืองไทยแล้วน้ำพึ่งก็อยากที่จะชวนเอบีคุยเหมือนกันว่าประสบการณ์คืนนั้นที่เราอ่าทั้งนั่งทั้งนอนรถไฟด้วยกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะซึ่งตอนนี้เอบีก็ยังอยู่ที่อัคราอยู่ยังเรียนหนังสืออยู่นะคะก็อยากชวนเพื่อนแชร์ค่ะก็คือ2 เรื่องนะเรื่องแรกก็คือสิ่งที่ประทับใจในทริปในคืนนั้นอันที่สองก็คือ ถ้าเกิดมีใครอยากที่จะไปเที่ยวเหมือนเรามีอะไรที่จะแชร์แบบถอดบทเรียนหรือว่าเป็นประสบการณ์ให้เขาสามารถเอาไปปรับใช้ให้การเดินทางของเขาราบรื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยเอบีแชร์ได้อันดับแรกนะคะเรื่องความประทับใจก็คือนอนหลับสบายมากขับได้ไม่สายมากอ่าน่าจะเป็นเพราะรางดีใช่ไหมคะคุณพึ่ง รางรถไฟดีมากอืประอฮึสบการณ์เขาประสบการณ์เกี่ยวกับรถไฟอินเดียก็มีมาอย่างยาวนานอะเนาะเขาก็คงพัฒนามาเยอะแล้วแล้วก็นอนหลับสบายนอนราบเลยเหมือนเตีจยงริงนอนยาวๆหลับสบายกว่าก็ได้โรงแรอยู่เพราะว่า มที่อยู่อัคราอีกอ่ะ มันไม่นิ่มมากไม่นิ่มมากไม่แข็งมากแล้วก็ผ้าห่มถึงแม้แอร์จะเย็นแต่ว่าเขาก็ให้ผ้าห่มที่หนาพอๆกับที่แบบสามารถที่จะทำให้เราไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนพอดีส่วนหมอนก็อาจจะเตี้ยไปนิดนึงถ้าใครมีหมอนรองคอก็ดีนะคะที่นอนของเราเป็นเบาะบนทั้งคู่แต่ว่าอยู่คนละคนตู้ละล็อกคนละล็อกอ่าอืมอยู่คนละล็อกทีนี้ เอ่อก็มีพี่ชายใจดีที่อินเดียคนอินเดียนั่นแหละเขาช่วยสลับที่ให้อ่าจนพึ่งเนี่ยได้มาอยู่ด้วยกันก็เหมือนกับเขาเห็นว่าเราเป็นคนต่างชาติเป็นผู้หญิง2 คนเนาะก็น่าสงสารเขาคงกลัวว่ามากัน2 คนจะอยู่ยังไงแยกกับเพื่อนด้วยความที่เขามีน้ำใจอันนี้เป็นสิ่งที่คนไทยหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าผู้ชายอินเดียหลายคนมาก อืมคือเขาจะให้ความสะดวกแล้วเขาก็จะมองว่าผู้หญิงต่างชาติเนี่ยคืออาจจะตกอยู่ในอันตรายแล้วก็จะคอยช่วยเหลือเราอยู่ประจำเราเจอทุกทริปเลยดีมากสุภาพบุรุษมากๆแต่ไม่ใช่ว่ามันก็หลายคนขึ้นอยู่กับเราด้วยว่าไม่ใช่หลายคนแต่คือส่วนใหญ่เลอ่ายแหละส่วนใหญ่ที่เจออ่ะอือืมมน่าจะทุกทริปเนาะทุกทริปเลยแหละเจอแต่คนดีๆที่แบบคอยปกป้องภัยให้เราแล้วก็คอยให้ความสะดวก อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการแต่งตัวนะคะที่บอกว่าเขาคอยปกป้องเราเนี่ยเพราะว่าเราก็แต่งตัวมิดชิดปกติเหมือนผู้หญิงปกติที่เราไม่ได้มามีจุดประสงค์อย่างอื่นในประเทศเขาเราตั้งใจมาเที่ยวจริงๆนั่นแหละอันนี้คือเป็นส่วนสำคัญก็อยากจะให้ทุกคนที่จะมาที่เนี่ยพึงระวังไว้นะคะหลายคนเวลาถามถึงที่ประเทศไทยเนาะเขาก็จะรู้จักแค่พัทยากับกรุงเทพ เราก็โดนมองไม่ดีมาเยอะเหมือนกันต่อเลยเอาเรื่องของคำแนะนำก่อนเนาะว่าอ่าอ่าเนื่องจากว่าเรามารถไฟชั้น 2แต่มันก็ควรที่จะเตรียมไว้ทำไม่ว่าจะชั้นไหนก็ตามเพราะเราไม่รู้ว่าจะเจออะไรดังนั้นทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งขาดไม่ได้แล้วก็เรื่องของถุงใส่รองเท้าเวลาขึ้นชั้น 2เนี่ยมันจะไม่มีที่วางรองเท้าควรที่จะมีถุงใส่รองเท้าเก็บไว้กับตัวเองนะคะแล้วก็เรื่องของอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์นี่คือเราต้องพกเลยไม่ว่า เราจะไปที่ไหนก็ตามเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นหัวกลมแบบตามในประเทศอินเดียใช้หรือว่าแบบสากลที่แบบมีหัวแบนด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของน้ำยาดับกลิ่นเวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ยบางห้องน้ำมันก็อาจจะมีกลิ่นแปลกๆถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเราฉีดหรือว่าเราหยดไปจุดนึงแล้วก็รีบเข้าแล้วออกมาแล้วก็ทำความสะอาดปกติก็ไม่มีปัญหาอืมเท่านี้แหละค่ะเออขอบคุณเอบีมากเลย ตรงนี้ก็ถือว่าประทับใจ ใช่ขอบคุณเอบีมากเลยสำหรับเราก็ประทับใจอ่าความที่อินเดียมีระบบขนส่งสาธารณะที่ดีมากๆแล้วก็การรถไฟอินเดีย
ถือว่าบริหารจัดการดีมากๆก็คืออ่าทั้งในส่วนของการจองตั๋วทั้งในส่วนของแอปพลิเคชันที่ให้ลูกค้าใช้เนาะให้ผู้โดยสารใช้ แล้วก็ในส่วนของการตอนนี้สถานีรถไฟอินเดียอาจจะยังไม่ทุกสถานีก็พยายามที่จะออกแบบโดย Universal Design เนาะก็คือสามารถที่จะให้คนในทุกแบบสามารถที่จะเดินทางได้โดยสะดวก ตอนนี้ก็อย่างสถานีอัคราก็มีบันไดเลื่อนมีอะไรแล้วสำหรับคนที่กระเป๋าค่อนข้างใบใหญ่แล้วหนักอะไรเงี้ยก็เดินทางสะดวก แต่ว่าก็อย่างที่บอกอะค่ะเราได้รับการดูแลที่ดีเราได้เจอคนที่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยเนาะว่าเราวางตัวยังไงถ้าเราอยากให้เขาให้เกียรติเราปกป้องเราเราก็ต้องให้เกียรติตัวเองโดยการอ่าไม่ทำอะไรก็ตามที่ทำให้ผู้คนเข้าใจผิดว่าเราไปอินเดียด้วยวัตถุประสงค์อื่นที่ไม่ใช่วัตถุประสงค์การท่องเที่ยวเนาะอันเนี้ยเราก็ต้องทำให้ชัดเจนด้วย แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจก็คือเอ่อตู้นอนหลับสบายมากหลับสบายจริงๆหลับสบายแบบว่าม้วนเดียวจบเลยแล้วก็ผ้าห่มที่ห่มอยู่สะอาดก็คืออ่าในรถไฟอะค่ะเขาจะมีอุปกรณ์มาให้เราเพิ่มนะก็จะมีหมอนมีผ้าปูที่นอนมีมีปลอกหมอนมีผ้าห่ม ผ้าปูที่นอนปลอกหมอนผ้าห่มเนี่ยก็คือซักใหม่แล้วเขาก็จะห่อกระดาษที่มาจากรอนดรีที่การรถไฟอินเดียเขาจะมีศูนย์ซักผ้าของตัวเขาเองอ่ะแล้วเขาก็จะห่อกระดาษสแตมป์ตามาอย่างดีเลยว่ามันเป็นซักใหม่นะยังไม่มีใครใช้นะอยู่ใช้คนแรกแล้วอยู่ก็เปิดห่อออกมาเลยนะอันเนี้ยประทับใจมากๆค่ะส่วนเรื่องที่อยากแนะนำถ้าเกิดใครสักคนอยากเดินทางเหมือนเราสองคนก็คือเวลาจองตั๋วต้องจองล่วงหน้า จองตั๋วมาแล้วก็ขอให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เป็นการแท็กกิ้งรถไฟนะคะแล้วก็ตั้งแจ้งเตือนก่อนที่จะถึงสถานีเพราะเราไม่รู้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาปลุกเราหรือเปล่าในแอปพลิเคชันการรถไฟของอินเดียจะมีการแบบตั้งได้ว่าให้ตั้งปลุกห้า5 กิโลเมตรก่อนถึงสถานีหรือว่าอะไรเงี้ยเราเลือกได้เลยซึ่งในคลิปก็มีให้ดูแล้วนะคะสำหรับครั้งเนี้ย ก็เป็นการเดินทางโดยรถไฟครั้งแรกของน้ำผึ้งแล้วก็ครั้งแรกก็คือเจอตู้นอนเลยก็ประทับใจมากๆขอบคุณทุกคนที่เดินทางมากับ Everything พารัสค่ะแล้วก็ขอบคุณเอบีมากๆที่เป็นเพื่อนร่วมทางที่น่ารักตลอดไปอินเดียกับใครก็ไม่สนุกเท่าไปกับเอบีค่ะไว้เจอกันอีพีหน้านะขอบคุณมากๆค่ะทุกคนทุกคนก็จะมีความสุขเพราะว่ากว่าจะได้เข้าไปมันยากมากเลยต้องเบียดคนแบบเป็นหลายร้อยคนโอ้วันนี้มิชชั่นคอมพลีทสำหรับการมาอุดัยปูร์